วันนี้ Kids Cooking มีเมนูขนมที่ทำง่ายๆมาฝากค่ะ ไปดูวิธีทำเมนูนี้กันเลยมะม่วงโยเกิร์ตพายค่ะ เราจะเริ่มจากนำเนยละลายมาผสมกับแครกเกอร์บดให้เข้ากันนะคะ สังเกตดูเนื้อของเขานะคะจะเหมือนทรายเปียกนำไปใส่แก้วค่ะ หรือว่าถ้วยหรือพิมพ์ที่ชอบก็ได้ กดแครกเกอร์ให้แน่นเลยค่ะ แล้วก็นำไปแช่เย็นให้เสร็จตัว พอแครกเกอร์หรือฐานพายของเราเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ก็นำออกจากตู้เย็น ตักโยเกิร์ตใส่ลงไปค่ะจากนั้นก็ตักมะม่วงวางไว้ด้านบนสุดค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะมะม่วงโยเกิร์ตพายเมนูนี้น้องๆสามารถทำทานได้เองด้วยนะคลิปหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากกันอีกอย่าลืมกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปด้วยนะคะ